วัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ F10 นะฮะขอเสียงแบบ M5 นะฮะจะไปดูงานหย่อนคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับคันนี้จะเป็นตัวไม่มีโทโบนะครับก็ใช้ปลายเป็นคาร์บอนนะครับอะคาร์บอวิกขนาด4นิ้วเต็มดิฟเลยฮะคันนี้จัดเป็นหม้อสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับของผมนะฮะ Euro Art Exhaust นะครับงานซิปสแตนเลส CNC นะครับฟูลเซ็ตนะครับยิงยาวเดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะดังแบบไหนทดสอบเสียงให้ฟังนะครับแล้วก็อัตราเร่งนะฮะให้ดูนะฮะว่าจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ขึ้นแบบนี้นะฮะไหลลื่นลึกเลยนะครับคันนี้ดูดิคันนี้ไม่มีโทโบนะครับแรงสไตล์ NA เลยนะครับเสียงคันนี้เหมือน M5 มากเสียงแมวเมียวๆนี่เสียงแบบหวานเลยครับจริงๆเดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกดูนะครับว่าดังยังไงนะครับโอ้โหรถไม่น่าย้อนสอนเลยชนใต้ห้ามาก็เป็นชนดีเดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกนะครับแป๊บหนึ่งหล่อมากนะครับประมาณนี้เลยนะครับสนใจยังไงนะฮะอยากได้ชุดท่อหล่อๆแบบนี้ใน BM F10 ได้ทั้งเรื่องอัตราเร่งแล้วก็เสียงแบบซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะฮะมาอาร์ทอซิ่งได้เลยกับ Euro Art Exhaust ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อครับผมอาร์ทอซิ่งครับจบทุกอย่างแน่นอนเรื่องท่อครับผม